สถานการณ์การประท้วงที่ UCLA บานปลายเป็นการปะทะกันดุเดือดระหว่างม็อบหนุนปาเลสไตน์กับม็อบหนุนอิสราเอลตำรวจ LA กว่าจะเข้าระงับเหตุได้ก็ตีกันจนเละไปแล้วในช่วงเช้ามืดของวันพุธที่1 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นได้เกิดเหตุปะทะกันระหว่างม็อบหนุนปาเลสไตน์กับม็อบหนุนอิสราเอลที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิสหรือ UCLA ซึ่งตั้งอยู่ในย่านเวสต์วูดใกล้กับย่านฮอลลีวูดและย่านธุรกิจของ LA นักข่าว AFP ที่อยู่ในที่เกิดเหตุรายงานว่ามีการยิงดอกไม้ไฟหรือขว้างสิ่งของใส่กันในความมืดรวมถึงมีการยิงแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ประท้วงของอีกฝ่ายด้วยขณะที่คลิปที่แชร์กันบนสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นว่าผู้ประท้วงสองฝ่ายใช้ท่อนไม้และเสาเข้าทำร้ายกันแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใครรวมถึงการจุดพลุใกล้กับที่ชุมนุมมีภาพที่คนจำนวนหนึ่งซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นผู้ชายพยายามที่จะรื้อกระดานไม้อัดและรั้วเหล็กที่วางเป็นแนวกั้นรอบบริเวณที่นักศึกษาและผู้ชุมนุมต่อต้านสงครามทั้งสองฝ่ายตั้งเต็นท์กันอยู่ทางนี้ความรุนแรงได้เกิดขึ้นหลังจากที่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นในจีนดีบล็อกอธิการบดีแห่ง UCLA ออกมาประกาศว่าการตั้งเต็นท์ค้างคืนปักหลักประท้วงสงครามกาซาเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหลังพบว่ามีการใช้ความรุนแรงกันหลายครั้งดังนั้นนักศึกษาที่ยังไม่ยอมยุติการชุมนุมจะถูกลงโทษทางวินัยซึ่งหมายถึงการพักการเรียนหรือไล่ออกนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยยังได้ขอกำลังตำรวจเข้ามากระชับพื้นที่แต่ตอนที่ตำรวจ LA เคลื่อนกำลังเข้าไปนั้นทั้งสองฝ่ายได้เริ่มปะทะกันพักใหญ่แล้วส่วนทีมรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยก็ถอนกำลังออกเพราะเชื่อว่าไม่สามารถรักษาพื้นที่กันชนระหว่างทั้งสองฝ่ายได้อีกต่อไปอย่างไรก็ดีภาพความรุนแรงที่ปรากฏยังไม่ชัดเจนหรือยืนยันได้ว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่มีรายงานออกมาหลายกระแสระบุว่าม็อบฝ่ายสนับสนุนอิสราเอลเริ่มเข้าไปเคาะแนวแบรีเออร์ที่กั้นเป็นแนวกันชนระหว่างม็อบสองฝ่ายก่อนมีการปาก้อนหินและจุดพลุปาเข้าไปหลังแนวกั้นก่อนบานปลายเป็นเหตุตะลุมบอลแต่ก็ไม่มีรายงานว่าตำรวจจับกุมผู้ประท้วงหรือไม่ด้านในเบนจามินเคิร์สเซนนักศึกษาชาวยิวที่ศึกษาอยู่ที่ UCLA และเป็นผู้ประท้วงที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN ว่าในฐานะนักศึกษาในสหรัฐและสถาบันต่างๆของสหรัฐพวกเรากำลังปฏิเสธการสมรู้ร่วมคิดในความรุนแรงที่กำลังเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณของสงครามอิสราเอลในฉนวนกาซาเงินทุนของ UCLA ไม่ควรไปหนุนให้กับการผลิตอาวุธและกลุ่มบริษัทที่สมรู้ร่วมคิดในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การยึดครองและการแบ่งแยกสีผิวของอิสราเอลแรงกดดันของนักศึกษาที่มีต่อมหาวิทยาลัยให้หลุดจากเงื่อนไขของการแบ่งแยกสีผิวนั้นได้ผลทั้งในอดีตและมันจะได้ผลอีกครั้งด้วยความกดดันที่ยั่งยืนในปัจจุบันความเสี่ยงที่นักศึกษาใช้ในการเข้าร่วมประท้วงเหล่านี้ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ชาวปาเลสไตน์เผชิญในฉนวนกาซาทางนี้เหตุปะทะรุนแรงที่ UCLA ถือเป็นเหตุบานปลายครั้งล่าสุดในกระแสความเคลื่อนไหวต่อต้านการทำสงครามของอิสราเอลในกาซาของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศซึ่งในเช้าวันเดียวกันนั้นทางตำรวจนิวยอร์กนับร้อยนายก็ได้บุกเข้าไปสลายม็อบนักศึกษาที่ยึดอาคารเรียนในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่อยู่ในนิวยอร์กและรื้อเต็นท์ออกก่อนจะจับกลุ่มผู้ประท้วงไปนับร้อยคนด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้ส่งข้อความถึงตำรวจว่าการยึดครองอาคารเรียนนี้ดำเนินการโดยบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัยและขอให้ตำรวจอยู่ในมหาวิทยาลัยไปจนถึงวันที่17 พฤษภาคมเป็นอย่างน้อยเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการตั้งเต็นท์กันอีกการประท้วงที่ดำเนินมาหลายสัปดาห์ถือเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่ขยับไปถึงสถาบันการเรียนทั่วสหรัฐกินพื้นที่อย่างกว้างขวางและยาวนานที่สุดนับตั้งแต่การประท้วงสงครามเวียดนามในช่วงทศวรรษ 1960 และ 1970 ซึ่งครั้งนั้นได้นำไปสู่การจับกุมนักศึกษาและนักเคลื่อนไหวไปหลายร้อยคน